นี่คือกระอูดขับสาข้าวอบอูดทั้งตัวค่ะทุกคน Sour Ahmed with spices นี่คือสถานที่ที่ใช้ทำหมกอูดค่ะออกมากันใหญ่นะคะ Is camel important to you? In the past, used for transfer, used in war. ơi นี่หน่ออูดค่ะทุกคน Have you ever get attacked by a camel? One time from my Oh neck. no! No! He's coming! วันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางเข้าไปนอนค้างคืนกลางทะเลทรายเพื่อไปกินเมนูข้าวหมกอูฐทั้งตัวกับชาวเบดูอินค่ะโดยสิ่งที่เราจะได้เห็นวันนี้นะคะก็คือการขุดหลุมขนาดใหญ่กลางทะเลทรายค่อยๆหย่อนอูฐลงไปทั้งตัวทำให้สุกอย่างช้าๆหลังจากนั้นก็จะมานั่งร้องวงร่วมกินพร้อมกันกับข้าวแล้วก็แป้งแผ่นบางแบบชาวเบดูอินค่ะนอกจากนั้นนะคะตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะได้นั่งฟังเพลงล้อมรอบกองไฟแล้วก็นอนกลางหมู่ดาวเพราะชาวเบดูอินนะคะมีคำพูดอยู่คำหนึ่งว่าถ้าเรานอนหลับในห้องความฝันของเราก็จะติดอยู่กับที่เพดานเท่านั้นเองแต่ถ้าเรานอนหลับกลางทะเลทรายความฝันของเราก็สามารถลอยสูงขึ้นไปได้ถึงดวงดาวเลยค่ะโดยก่อนที่เราจะเข้าไปกันนะคะมันจะมาเล่าให้ฟังสักนิดนะว่าชาวเบดูอินเนี่ยเขาเป็นใครคะชาวเบดูอินเนี่ยนะคะเรียกว่าบาดาวีในภาษาอาหรับิกนะก็แปลว่าชนเผ่าที่อยู่กลางทะเลทรายค่ะโดยเขาเนี่ยจะใช้ชีวิตเร่ร่อนไปพร้อมกับฝูงสัตว์ซึ่งก็คืออูฐแล้วก็แพะเพื่อแสวงหาอาหารแล้วก็แหล่งน้ำที่อยู่อาศัยก็จะเป็นกระโจมที่ทำจากหนังสัตว์นะคะที่เก็บได้รวดเร็วให้พร้อมกับการเคลื่อนย้ายชาวเบดูอินปกติเราจะพบกับพวกเขาได้ในบริเวณตะวันออกกลางแล้วก็ทางเหนือของแอฟริกาโดยหัวหน้าเผ่าเนี่ยนะคะก็จะคัดเลือกมาจากผู้ที่อาวุโสในเผ่าหรือผู้ที่ดำรงตำแหน่งสำคัญค่ะความขัดแย้งในเผ่าเนี่ยปกติแล้วก็จะจบลงด้วยการประนีประนอมแต่ถ้าหากเมื่อไหร่เป็นความขัดแย้งระหว่างเผ่าบางครั้งเนี่ยนะคะก็อาจจะจบด้วยการฆ่ากันแบบ5 ชั่วโคตรเลยแต่อย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าจริงๆแล้ววิถีชีวิตเหล่านี้เนี่ยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วโดยเริ่มต้นตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยชาวเบดูอินเนี่ยก็ต้องเข้าไปร่วมกับแต่ละประเทศเช่นกันแล้วนี่เมื่อมันมีกฎหมายออกมาแล้วเนี่ยไอ้เรื่องการฆ่าระหว่างเผ่าหรือการปล้นสะดมต่างๆเนี่ยนะคะก็หายไปแล้วค่ะมาถึงปัจจุบันวันนี้เลยชีวิตของชาวเบดูอินเป็นยังไงบ้างนะคะคือต้องบอกก่อนว่าในหลายประเทศที่ชาวเบดูอินอยู่เนี่ยอย่างเช่นที่ซาอุดิอาระเบียก็จะมีการพยายามให้ชาวเบดูอินเนี่ยเริ่มลงหลักปักฐานแล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเร่ร่อนอีกต่อไปหรือการที่เด็กๆที่จะต้องไปโรงเรียนมีการสร้างบ้านราคาถูกให้ชาวเบดูอินเข้ามาอาศัยอยู่ก็ทำให้วิถีชีวิตปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปมากโดยในวันนี้นะคะมากกว่าครึ่งของชาวเบดูอินเนี่ยก็เข้าไปศึกษาในเมืองทำงานในเมืองแล้วบางทีสุดสัปดาห์กลับมาบ้านแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่จะทำงานอยู่ในทะเลทรายเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีเพียงแค่ 5% เท่านั้นเองซึ่งน้อยมากนะที่ยังยึดถือวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนอยู่กลางทะเลทรายกับฝูงสัตว์ของพวกเขาค่ะเรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะ ยาวเนาะเดี๋ยววันนี้จะแนะนำไกด์ของเราดีกว่าค่ะนี่ค่ะจ้าMr. Chunky Very good morning. You speak Thai as well? Good day, not noy kha. สวัสดีนะคะ Right now I am the way going to desert. Yeah. With the oud, with the With the key oud. Yes, with the oud. So we're gonna be just eating 2 of us or? Oh, maybe so many people. How come really? Oh, such a nice scenery, isn't it? Yes, so nice. It's camel. It's racing. แข่งขันค่ะทุกคนเขากำลังเทรนมันอยู่นะ So how much is it for the camel? For racing? I say for racing camels is more expensive more than Ferrari. More than Ferrari car, you know?
เรากำลังจะเข้าทะเลทรายนะคะ ต้องเอาอากาศออกจากล้อค่ะทุกคน Hi salam salam alaikum So every time when you go to the desert you have to like Yes, do this every time, yes, exactly. So your wheel have been like pump up pump down pump up pump down เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปรับไกด์ชาวเบดูอินอีกคนหนึ่งแล้วก็จะเข้าไปในทะเลทรายค่ะ So this is like all Bedouin living here? Yes, So now they don't live in a desert, they live in a house. so some only camping now. Because there, because inside there's so many windy Sandstorm. Sand, yes, sandstorm, exactly. เห็นไหมคะวิถีชีวิตก็เปลี่ยนแล้วนะก็เนี่ยก็จะเป็นแบบ housing ที่เขาสร้างใกล้ๆกับทะเลทรายทำให้คนเบดูอินเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่แล้วนะคะ Okay. นี่คือต้นอินทผลัมนะคะ بس ก็แสดงว่าแถวนี้ก็มีน้ำนะ طيب طيب. ชาวเบดูอินเนี่ยเขาก็จะมีแบบสวนอินทผลัมปลูกไว้ระหว่างเส้นทางในเผ่าของเขาสิ่งที่เขาแบ่งกันน่ะก็คือพื้นที่เกรสแลนด์เนาะคือที่หากินของสัตว์แล้วก็เนี่ยค่ะโอเอซิสที่เขาจะแบ่งกันนะ Hi สลามอะลัยกุม Is Bedouin. What's your name My name is Nasser. Nasat Nasser. Nasset Nasret No. Nasser. Nasset Nice to meet you Nice to meet you too. I'm Mint Nice to meet you. Yeah. So now Bedouin people drive Land Cruiser, not a camel anymore. No. That's your family house? Cousin house. Okay. Are there still people live in the camp though? No. Like no more? No. Only them farm, camel farm or goat farm. They go and give it food and then back. Easy, right? Yeah. Hi. Hello. How are you لا doing? والله ما هبط. شعرك شوي لا. هلا. بس عمان الكوتش ها. كيف الحال؟ شو الاخبار؟ طيب؟ Hiya. عادات اثنين العادات. كيف عادات الحال؟ تغالي. Hi. بسم الله. Some more people. لا لا روح بالك وين؟ بسم الله. The more the merrier. Yes. This is family of Bedouin people. Okay. Okay. Full house. ตอนนี้มี4 คนแล้วนะคะ เหมือนรับคนไปเรื่อยๆสุดท้ายนี่ไม่รู้ว่าจะมีกี่คน لا دقيقة هلا. What's your name? My name Badr. Badr. Yes. Badr. Welcome in Oman. เข้าสู่ความเวิร์กว้างของทะเลทรายนะคะ What? It's here? This is camping day. Okay. بس خلاص بس طويل. Welcome in Bedouin house. Assalamu alaikum. الحال. Hi. Hello, Assalamu Hi, alaikum. Assalamu alaikum. How are you? Hi, nice to meet you. Welcome. Oh, thank you so Gift. much. Thank you so much. Welcome. A small gift. Oh, that's their Frankincense. Okay. علينا رعي وقت البرد. Oh, wow. How was it? It's really nice, actually. You like it, right? Yeah, I really like frankincense. It is healthy also. เนี่ยคือครอบครัวนะคะเจ้าของแคมป์ ของเรานะคะ จะเล่าให้ฟังต่อนะคะ ก็คือว่าหน้ากากที่ใส่เนี่ยนะคะ ก็เขาบอกว่ามันก็จะไว้กันสำหรับการจ่ายกันฝุ่นอะไรเงี้ยเข้าปากเข้าจมูกเวลาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบกลางทะเลทรายเงี้ยค่ะและอีกอย่างหนึงก็คือเพื่อสำหรับปกปิดใบหน้าเนาะโดยหน้ากากเนี่ยจริงๆแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่เข้าสู่วัยการพร้อมแต่งงานอะไรเงี้ยก็จะใส่หน้ากากนะคะ แล้วพอหลังจากแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำเป็นหน้ากากเหมือนเดิมแต่ว่าจะเป็นหน้ากากที่หนาขึ้นค่ะ Drink. Your coffee Bedouin. Your beautiful coffee, yeah. Really. เนี่ยค่ะ You know when you somebody he's give you he's say to you something like this is no more again.
Like you don't want it anymore. Yes, for checking, this no more again. When you give him back something like this, you need more again. Okay. Maybe again. How do you call this thing? Khanjar. Kanja. Okay, kanja. It's handmade, right? Yes. I will take from grandfather or from father one by one And what do you use it for? for kill animal or in the past for kill people in war. Can I see it? Wow. How can you kill people with that? It's so short. Just Like this. really? Yes. Also kill camel Oh, so kill camel is like up. from from up like that. Okay. I will show you after. Okay. Let's go now. We go to. Okay. Now we will go to kill camel. Okay. That Bedouin house. Ah, The best all house use made from a balam tree. The what? Balam. Balam tree? Yes. Ahmed is crying now. ปาร์ตี้คืนนี้ของเรานะคะ รวดเร็วมากนะคะ เขาก็เสียบเข้าไปที่หัวใจแล้วก็จบเลยค่ะ Now waiting to all blood out. After that we'll cut it. Where did you plunk it in? Just in the heart right away? Yeah. Is that in the heart? Yeah, near to heart to all blood go out. So how often do you kill a camel for food? For food or when guest coming or in holiday. Also for in marriage. Oh, wedding. Yeah. Ah. Wow. ตอนนี้นะคะเขากำลังเอาหนังออกอยู่นะคะ And what do you use the skin for? A skin for clothes and making some material. And how long does it take to cook the camel? Maybe when cooking now, it will be take a 5 hours. Around 2 o'clock, 3 o'clock, it will be ready. Okay. Yes. Oh wow. Oh. หลังจากที่เขาฆ่าอูฐเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือสถานที่ที่ใช้ทำหมกอูฐค่ะ ก็คือวิธีการทำอาหารของชาวเบดูอินเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการทำอาหารเขาเรียกว่าใต้ทรายและใต้ดินค่ะ เป็นไม่ว่าจะไปที่ไหนนะจอร์แดนที่นี่หรือว่าจะเป็นที่ซาอุดิอาระเบียก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะแชร์วัฒนธรรมกันนะของเบดูอินค่ะแล้วนี่เขาก็ขุดหลุมเตรียมไว้แล้วนะแล้วก็กำลังก่อไฟอยู่ด้านหลังค่ะด้วยความที่เราทำอูฐทั้งตัวนะคะดังนั้นหลุมก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันค่ะจะเห็นว่ามีเด็กอยู่ด้วยนะคะก็จะมาเรียนรู้กันนะคะเขาต่อไปเขาก็ทำเหมือนกันค่ะ more and more people เนี่ยค่ะรถก็คือเดี๋ยวเขาก็มากันเต็มไปเลยค่ะเนี่ยหนึ่งนะคะแล้วก็นั่งกันเนี่ยค่ะสองนะคะ How many people are coming today? 20 people. Okay. Ahmed finished diet. Maybe 5 hours after eating the Ahmed. We become Ahmed a little bit. We share Ahmed together. Thank you, Ahmed, for bringing everyone together. This night, So now you have to clean the camel, Yes. right? put some salt and spicy. เขากำลังทำให้อุ่นนั่งอยู่นะคะเขาล้างน้ำอยู่นะคะเขาบอกว่าเนี่ยนะคะเขาจะใส่สไปซ์ลงไปนะคะ
กลิ่นหอมมากๆน่าจะมีพวกใบกระวานมีแบบเกลือแล้วก็อะไรต่างๆมากมายค่ะ ตอนนี้เขากำลังจะเอาชโลมอูฐแล้วนะคะน้องอัคเมดของเราค่ะ Now we'll show our Shower Ahmed with spices ตอนนี้ทั้งตัวก็คือชโลมด้วยสมุนไพรเครื่องเทศต่างๆนะคะ which is the most delicious part You know the more bliss tasty? That bliss. which one That bliss with ham. oh it's the hump part is the best The tasty bliss. okay so you like the hump Yes. the most okay มันก็ย่ามเหมือนกันนะเพราะห้ามตกลงไปในหลุมนะคะตอนโอ้โหตอนนี้เราจะปิดฝานะคะ ปิดฝาเอาฝาอลูมิเนียมครอบอูฐนะคะโอ้انا مخلينها مني قبل عامل Oh my god. Ahmed. วู้ฮู้อัคเมด rest in peace หลังจากนี้นะคะน้องอัคเมดของเราก็จะนอนอยู่ข้างใต้พรมนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆสุกอย่างช้าๆค่ะ แล้วนี่คือเอาพรมมาปูแล้วก็เอาทรายมาครอบนะคะ ด้านล่างจริงๆก็จะมีทั้งอลูมิเนียมมีอะไรมีหม้อมีไหอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยที่เราเห็นนะคะโห so how long does it take now like 5 hours โอเคตอนนี้นะคะเราจะไปขี่อูฐกันนะคะระหว่างที่รออัคเมดกำลังสุกอยู่ What's the name of the camel that we're gonna be riding? Jabbar. Jabbar. What does it mean? Strong. เดี๋ยวเราจะไปขี่อูฐที่ชื่อ Jabbar ที่บ้านของอากงอาม่าเขานะคะ Your grandparents, right? Yes, go. แล้ว Jabbar, the bigger one. Oh that one is Jabbar Okay, 1 second. You choose. ก่อนที่เราจะไปขี่อูฐกันนะคะ เราจะมาเรียนรู้ความแตกต่างของอูฐแต่ละชนิดสักนิดหนึ่งนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะตามเขาไปเลยค่ะ That one a pregnant for baby. Uh-huh. Time a pregnant for camel it take around 13 months. For race we can use male or female. Both. Which one is better? A female for race. What? Really? Yeah, that and also come more expensive female. Oh wow, that's surprising. Also the female, if not come strong, you can use for pregnant and no For matter breeding, right? For babies. yes, for baby. But male, it will not come fast. Only you can use for riding or eat meat. Okay. We'll use in for ride, but now it is very old. So what do you do with him if it's too old? Only keep it for eat and sleep. So you don't even eat him, right? It's No. too old. It's too old. That's a good one. I want to be an old camel. Eat, sleep, don't work. I see like in some videos that a camel can just bite your head off. No? Have you ever get attacked by a camel? Yes, one time from my Oh neck. no! No! He's coming! No, it is friendly. Okay. I was just like, whoa. For a bit. Okay. Hi, Grandpa. Be nice. Don't beat me. Is camel important to you? Like, The camel important for all Bedouin people because that in the past used for transfer, used in war, then for eat, for milk. for racing, everything. So what would be the character of the racing camel? This will be thin, not fat, because that help them to
go fast. Faster. The red camel. What is his name? Shahiniya. Shahaniya. What Yeah. does it mean? That like a falcon but female. That's a really fast name, isn't it? A Yes. falcon. Shahaniya. Yes. What's her name? That Samha. Sanha ตัวนี้นะคะชื่อว่า Sanha นะคะไม่ใช่ racing นะนี่ is resting นะคะทุกคนนี่นะคะคือมิสเตอร์จับปะ Hi จับปะ شوفني And where's my leg? Oh like that ไม่น่าเชื่อนะคะว่าน้องแบบนั่งสบายมากเลยอะสบายมากค่ะทุกคน ว้าวเขาเรียกว่าเป็นการขี่อูฐพอเป็นพิธีนะคะ คือวน1 รอบใช้เวลาประมาณ15 นาทีแล้วก็เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ so you're done Yes, I'm done my work. thank you so much I will leave it to you. You're welcome. bye bye Nice to meet you. nice to meet you too เมื่อกี้มีคุยกับเขานะคะบอกว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างแบบนักท่องเที่ยวอะไรเขาบอกว่าน้อยลงกว่าปีที่แล้วว่าแบบทำไมอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันเป็นเพราะสงครามที่เกิดในย่านนี้แหละก็อย่างซึ่งจริงโอมานเนี่ยไม่เกี่ยวกับเขาเลยนะ เพราะว่าโอมานอย่างที่เล่าให้ฟังแหละว่าโอมานคือสวิตเซอร์แลนด์แห่งตะวันออกกลางคือเป็นคนที่เป็นกลางสุดๆแบบโหเป็นผู้บาลานซ์ทุกฝ่ายอยู่ที่นี่เลยอ่ะคือไม่ว่าจะมีการเจรจาสันติภาพอะไรในแผนเนี้ยโอมานเป็นคนจัดหมดแต่ตอนเนี้ยอย่างที่เรารู้กันมันก็มีสงครามเนาะปาเลสไตน์อิสราเอลอิหร่านก็ฮึมซาอุก็ยังไงทุกคนจะยังไงแล้วก็ในเยเมนซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของโอมานเองก็ตอนนี้ก็กำลังเดือดเหมือนกันค่ะมันก็เลยส่งผลต่อการท่องเที่ยวนั่นเองผู้หญิงมาแล้วค่ะมาพร้อมกับมาสก์นะคะ يا شلة شحالك خير Hi Hi Hello. Hello ของมากันใหญ่นะคะเป็นปาร์ตี้นะคะทุกคน Drama is here everyone is going in ไปค่ะ السلام عليكم بدنا ناخذ منها نمشيระหว่างที่เขาเต้นๆกันนะคะมินก็เดินมาเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบทำอะไรกันนะก็เลยไปยืนถ่ายค่ะทำอะไรกันอยู่เนี่ยค่ะผู้ชายคือทำอาหารกันวุ่นวายมากเลยนะคะ You're a chef salt صوت เนี่ยค่ะใส่เกลือลงไปแล้วนะคะเมื่อกี้ปุ๊บลงไป This is Omani cooking. The first time we start about, he put the water. After the water, like kurkuma. What is kurkuma? Kurkuma, the yellow one. There is like spices. Uh-huh. And then he put some spice as well. Other one like red spicy. Uh-huh. And cardamom and some lemons, dry lemons. They mix it together. Ah. And after that, he put this is the meats and he put the rices. After 20 minutes, like it's Done. done. How do you call this dish? This dish called kabuli. This is now, keep it now. And then How's taste? It tastes really nice. You like it, right? It's fresh. Wow. Oh, chef, It's very nice. amazing. อร่อยมากคือมันกลิ่นแบบสไปซ์มันสดชื่นมากเลยค่ะทุกคน มันเหมือนร้อนๆอยู่ในคอนิดนึงแล้วก็หอมมากแล้วก็มีกลิ่นของแบบ herbs ที่หลากหลายมากแต่ว่าสดชื่นมากๆมากๆเลยค่ะ แล้วเขาปรุงอย่างเดียวก็คือเกลือเท่านั้นเองนะ خضره مقص
ตอนนี้นะคะเขากำลังเช็คน้องอัคเมดอยู่ข้างหลังนะคะก็กำลังจะเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ How is it? عاونوا تصدق مني كله خلاص right Okay thank you welcome yo เอาให้ชิมว่ามันอร่อยแล้วนะ นี่ค่ะเนื้ออูฐน้องอัคเมดนะคะ امور طيبه كيف هات شوي هات شوي How do you say delicious? لذيذ Ledid لذيذ Ledid Wow So nice توسع العين حتى لو لا ابو محمد روح يا خاشم اي روح هذه welcome follow me روض عم طالبك وانا ادخل مني انت اللي تدخل واحد يدخل واحد ظاهر بدعتي ظاهر حصلติดเอ้ยนะคะทุกคนไปค่ะ محمد عقبة زويد นั่นคือหนอกนะ زويد والله ويحكي من بعض นี่คือกระอูดขับสาข้าวอบอูดทั้งตัวค่ะทุกคนเนี่ยในของเมดูอินเนี่ยนะคะก็จะกินอาหารร่วมกันนะเพราะฉันก็จะนั่งรวมเหมือนอย่างนั้นแล้วก็กินด้วยกันค่ะก็เดี๋ยวมินก็จะกินกับเขาค่ะทุกคน This is yogurt also. If you want rice, something like eating with the rice, you can put in Put the yogurt rice there? and then you eat by Okay your hand. It Ah will be it's yogurt Yeah. Okay cool Wow look This is so Enjoy You can taste. Let's go keep doing it So like this. Then, Bismillah. You buy this. I show you. Okay, Bismillah. Cool Look at this. Wow. أروي مال. الان عندك شيء هذا بدل هني هذا อร่อยมากค่ะนี่ค่ะหนอกอูดค่ะทุกคน Without. ว้าว لذيذ. The ham is the best Yeah, لذيذ. Let it So good let it Super let it อร่อยมาก شنو؟ มันนุ่มมากอะนะ You only eat with right hand yeah อร่อยมากความยากของการกินด้วยมือเดียวนะก็คือแบบการแบบเขียนอะไรประมาณอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยนะถูกไหมแล้วเราทำยังไงไม่ใส่เลิกเดินเท้าโอเคเนี่ยเห็นป่ะมันคือการใช้นิ้วโป้งทุกคนดูดิแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่าย Oh, like the older would come here first and then they leave and then Yes. then the younger would just that wait Yes, there one by come one. Yes, exactly. Because there's so many people, you know. eat quick finish Yes, and then quick finish. new people would just come in Yes, exactly. ah okay
من قوي انا غير عايش اسحاق ทางมินก็ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว เปลี่ยนคนใหม่มาแล้วค่ะละมินกินเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมาใหม่นะคะเข้าวนมาเรื่อยๆนะคะ จะเห็นได้ว่าที่นี่นะอาหารมันคือการรวมผู้คนเข้ามาจริงๆเลยค่ะ คือไอ้เรื่องอูฐทั้งตัวอะไรมันก็ดูน่าตื่นเต้นถูกไหมแต่สิ่งที่มินชอบมากกว่านั้นในสิ่งที่เราได้ทำวันนี้นะคะคือมันเป็นการพาทุกคนมารวมกันแล้วก็ไม่รู้สิไม่ได้กินข้าวคนเยอะขนาดนี้มานานมากแล้วนะแล้วทุกคนก็คือแบบนั่งอยู่ร่วมกันแล้วก็กินด้วยกันแล้วเขาก็แบบคอยฉีกเนื้อให้มิ้นนู่นนี่แบบดึงไม่ไหวเขาดึงให้อะไรเงี้ยแล้วมันเป็นความอบอุ่นนะที่นี่วัฒนธรรมเขาอบอุ่นเขาอยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้พี่ผู้หญิงคุณนะผู้หญิงก็คือเอาข้าวเดี๋ยวไปแบ่งให้ญาติๆคนที่อยู่แถวนี้พี่น้องๆเพื่อนฝูงอะไรคืออูดหนึ่งตัวคือไปกินกันไปกินกันเข้าไปค่ะไม่ว่าใครมาเขาก็จะแบ่งให้กินน่ารักมากเลยเป็นวัฒนธรรมที่น่ารักมากๆมากๆเราได้ปีนแซนเดินขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะมารอดูพระอาทิตย์ตกค่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าที่ตกไปด้วยกันแล้วก็ถ่ายรูปเล่นแล้วกันนะลมแรงมากเลยสวัสดียามเช้าค่ะเมื่อเช้าก็เดินขึ้นทะเลทรายข้างหลังเนี่ยแซนดูนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนิดหน่อยนะแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปป้อนนมแพะค่ะเมื่อคืนเนี่ยก็มีกิจกรรมล้อมกองไฟเนาะเหมือนนั่งรอบกองไฟกันแล้วก็เจ้าของที่พักเนี่ยเขาก็มาเล่าเรื่องราวของความเป็นมาของชาวเบดูอินให้ฟังนะคะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ชีวิตกับอูฐยังไงบ้างนะเรื่องที่น่าสนใจที่วินจำได้วินก็จะเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางไปเมกกะเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะต้องมาที่นี่นะเพื่อมาขึ้นอูฐไปค่ะเนื่องจากวิธีการเดินทางไปเมกกะถ้าไม่ไปทางเรือก็ต้องไปทางอูฐนะเพราะฉะนั้นเขาจะเดินทางกันมาที่นี่แล้วก็จ้างชาวเบดูอินนั่นแหละพาเขาขึ้นอูฐไประยะทางไป45วันกลับ45วันแล้วก็มันก็มีความอันตรายอะไรต่างๆระหว่างทางมากมายนะคะชีวิตของชาวเบดูอินเองเนี่ยเขาก็จะอยู่กับทะเลทรายมีชีวิตกับอูฐเป็นหลักใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยอูฐก็เป็นอาหารเป็นยานพาหนะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขารอดอ่ะเพราะว่าอูฐเนี่ยสามารถอดน้ำได้ถึง100 วันค่ะทุกคนในหน้าหนาวแล้วก็1 เดือนในหน้าร้อนแล้วก็สามารถดื่มน้ำได้ครั้งละ100 ลิตรเพราะฉะนั้นบางทีเวลาเขาเดินไปตามทะเลทรายอ่ะแล้วเขาต้องใช้น้ำเขาก็จะฆ่าอูฐเลยแล้วก็เอาน้ำจากในกระเพาะอูฐมากรองแล้วมาต้มดื่มแบบนี้ค่ะในปัจจุบันเองเนี่ยอูฐก็ตอนนี้ไม่ได้ใช้เป็นยานพาหนะแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเขาก็มีขับรถอะไรกันหมดแล้วคือชีวิตก็เป็นแบบสมัยใหม่อ่ะมันก็ปรับเปลี่ยนเป็นเบดูอินอยู่แต่เป็นเบดูอินแบบสมัยใหม่ไงไปไหนมาไหนขับรถใช้โทรศัพท์แต่ว่าชีวิตก็ยังอยู่กลางทะเลทรายเพียงแค่ว่ามันสะดวกสบายขึ้นอูฐเนี่ยปัจจุบันก็เลยเอามาใช้ให้นักท่องเที่ยวขี่ยังกินอยู่แล้วที่สำคัญที่เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญเลยนะก็คือการเอาอูฐมาแข่งค่ะเพราะการชนะอูฐแต่ละครั้งเนี่ยเขาบอกว่าได้เงินแบบ
จำนวนมหาศาลแค่ครั้งเดียวปีเดียวที่ชนะแบบนั้นนะก็ไม่ต้องทำงานไปเลยอีกตลอดชีวิตครอบครัวจะอยู่อย่างสุขสบายค่ะไปเดี๋ยวเราไปป้อนนมแพะแล้วเดี๋ยวออกจากทะเลทรายค่ะ Milking time? Yeah. Okay. Oh. Just like here? Yeah. Right? Okay. Yeah. Oh! Oh! Finally. นี่ค่ะ หมดแล้ว เนี่ยค่ะคืออาหารแบบเม็ดๆนะคะ ซึ่งก็คือไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะคะ โอเค You feed baby? Okay. It bit me! It bit me! It bit my fingers! Like this. See. โอ้โหนัวมาก เละและนี่นะคะก็คือเรื่องราวการมาอยู่กลางทะเลทรายกับชาวเบดูอินค่ะ เรานะคะได้ประสบการณ์ทั้งจากการนั่งกินข้าวหมกอูฐทั้งตัวกับเขาวิถีชีวิตของเขารวมถึงได้เห็นมุมด้านการท่องเที่ยวของเขาด้วยนะคะไม่บอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลา2 วัน 1 คืนที่สนุกมากเลยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวหมกอูฐทั้งตัวเลยนะโอ้โหการที่เขาได้มารวมตัวกันอะไรต่างๆมันแบบประทับใจอ่ะใครอยากมาก็เดี๋ยวให้คอนแทค